มาผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย วันนี้เราจะมาดูทะเลหมอกนะครับโครงการก่อสร้างกิจกรรมพัฒนาพื้นที่ผาตากเสื้อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป้าหมายเพื่อเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดหนองคายจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดบึงกาฬอำเภอสังคมมีข้อห้ามสำหรับผู้ที่จะเข้าชมสกายวอล์กนะครับขึ้นไปข้างบนเขาบอกว่าห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปทานบนสกายวอล์กห้ามนำสัตว์เลี้ยงสุนัขแมวเข้าไปเดินบนสกายวอล์กแล้วก็ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปเดินบนสกายวอล์กนะครับก็จะทุกคนจะต้องถอดรองเท้าแบบนี้ก็เดี๋ยวเราลองเดินดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับมาเดินมาฝั่งนี้บ้างบรรยากาศก็หนาวๆครับหมอกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าลมมันเยอะพัดหมอกไปนะครับก็ถ้าเกิดเห็นแม่น้ำตรงนั้นนะครับก็จะเป็นแม่น้ำโขงตอนนี้ก็น้ำกำลังลดแล้วก็จะมีทรายโผล่ขึ้นมาแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนู้นเลยนู่นจะเป็นประเทศลาวนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้มีจุดแบบต้องเสียค่าบริการนะครับแต่ว่าก็จะเป็นร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเพื่อที่จะซ่อมแซมสกายวอล์กก่อนขึ้นนะครับก็เราต้องถอดรองเท้าก่อนอ๋อเขาจะมีกำหนดอยู่ว่าเข้าได้ไม่เกิน20 คนแล้วก็จะวนเป็นถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าแล้วก็วนมาอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับพื้นนะครับก็จะเป็นพื้นเหมือนพื้นกระจกเขาบอกว่าเป็นพื้นเหมือนแทมโปลามิเนตหนาประมาณ4 เซนรับน้ำหนักได้ประมาณ500 กิโลแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นกระจกเหมือนกันนะครับเป็นแบบก็ประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับ
วัดผาตากเสื้อนะครับ ก็มีสกายวอล์กลงมาแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้คนอื่นขึ้นไปดูบ้างบรรยากาศก็เย็นดีนี่อันนี้เรามาช่วงตอนปีใหม่นะครับคนก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้หมอกมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันก็มีหมอกอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีมากนะคะพร้อมกับด้วยเงินและทองความร่ำรวยสำหรับทุกท่านนะคะให้อธิษฐานจิตในการทำบุญทุกครั้งนะคะจ้ะร่วมทำบุญได้เลยจ้าเชิญเลยนะคะ นอกจากสกายวอล์กนะครับก็ด้านบนก็ยังมีเหมือนโบสถ์นะครับให้เราขึ้นไปกราบไหว้บูชาด้านบนโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวัดผาตากเสื้อนะครับตอนแรกจะมาดูหมอกแต่ว่าหมอกไม่ค่อยขึ้นเยอะเท่าไหร่ยังไงถ้าใครว่างก็แวะมาอยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ยังไงก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไปแล้ว